สวัสดีครับเพื่อนๆครับก็อยู่กับผมนะครับช่องโออิชินะครับวันนี้ผมก็มาถ่ายรถแมคโครนะครับเมโทรแคท 320D นะครับตักใส่รถ10ล้อนะครับอีซูซุครับตัวนี้เป็นเครื่อง300นะครับเป็นเดก้านะครับเพื่อนๆก็วันนี้ก็ได้ถ่ายจากมุมมองจากด้านข้างแล้วนะครับขึ้นไปถ่ายข้างบนแมคโครนะครับก็จะมาถ่ายมุมมองจากข้างล่างด้วยนะครับโว้มุมถ่ายแบบแสงแดดขนาดนี้นี่แบบภาพมันสวยเลยนะครับเพื่อนๆแมคโครนี่สวยมากเลยครับนี่ขนาดไม่ได้ล้างนะครับเนี่ยเดี๋ยวพาเพื่อนๆมาฟังเสียงเครื่องรถแมคโครกันนะครับพามาดูรถ10ล้อวิ่งดินด้วยครับแถวนี้ก็จะแบบขุดกว้างมากเลยครับเพื่อนๆนี่ครับผมก็มารถกระบะนะครับก็จะมีแมคโครอยู่คันหนึ่งนะครับเป็นรุ่นอะไรวะจำไม่ได้แล้วครับเป็นรุ่นฮุนไดนะครับเป็นฮุนไดครับจอดอยู่ก็คลิปนี้ผมจะถ่ายไม่ได้นานนะครับผมจะถ่ายประมาณ 4-5 นาทีนะครับแล้วผมก็จะพาไปดูที่เทนะครับตัวนี้เสียงเงียบมากเลยครับตัวนี้ก็จะเป็นฟูโซ่นะครับหัวปลาดุกนะครับตัวนี้ตอนนี้เวลาก็ประมาณ5 โมงเย็นแล้วนะครับสงสัยเขาน่าจะเลิกงานกันแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งมาดูช่องผมเป็นครั้งแรกนะครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโออิชินะครับก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปนะครับแบบว่าเวลามีเพื่อนๆคอมเมนต์มาแบบให้ความรู้หรือว่าแบบคอมเมนต์มาคุยด้วยอะไรเงี้ยผมดีใจมากเลยครับล้อวิ่งประมาณ10 คันนะครับ10 ล้อก็บริษัทนี้นะครับส่วนมากจะใช้แต่แคทนะครับหน้าที่เทก็มีแคทอยู่ตัวหนึ่งนะครับเสียตีดัมซิ่งนะครับเป็นคนขับนะครับเป็นคนรับดินจากฝั่งนี้นะครับก็ฝั่งนี้เอาไปเทฝั่งนู้นก็เป็นคนรับดินนะครับมีแมคโครอยู่2 คันนะครับจริงๆก็มีอยู่หลายคันนะครับแต่ว่าขนไปหมดแล้วน่าจะรอแบบบริษัทชุดใหม่มาทำต่อนะครับก็กว่าจะเต็มรถคันหนึ่งก็ใช้เวลาประมาณ3 นาทีนะครับนี่ครับประมาณ3 นาทีนะครับ
โอ้โหโอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้ก็5 นาทีครับกว่าห้านาทีกว่าครับ ก็ผมจะไปถ่ายที่เทให้ดูนะครับ ก็คลิปนี้ก็เอาไว้เจอกันคลิปต่อไปตรงที่เทเลยนะครับ ก็สามารถรับชมคลิปเพิ่มเติมของผมก็กดตัวไอมุมขวาบนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันครับบ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามผมมาโดยตลอดครับ